บินไม่ได้ เปิดเพื่อบินครับโซนนี้มันเป็นในรัศมีครับ มันบอกโนไฟโซนเลยวันนั้นช่องแล้วกันเอาสายไฟหลังวันนี้ลงไอ้ยังก็ลงดิน ครับ นี่คือเศษ ครับ ที่มันตกจากข้างบนลงมา แต่ช่วงนี้แต่ว่าไอ้ที่มันกำลังจะรุดลงมาก็มีที่ฟังด้านนี้นะครับ ที่มันกำลังจะรุดลงมาวางถวายเนี่ยจะมาได้คว่ำอ่างเทียนเนี่ย เวลาไฟไหม้มันแตกมาเป็นโคบเลยนะ มันเป็นเชื้อเพลิงมาแล้วห่อกระเป๋า ซิ่งเลย มันไม่กดเลยดิ กดเหรอ มุมเต็มอ่ะ มุมเต็มอ่ะภาพอันมันไม่ได้จัง แต่จากสันนิษฐานแล้วน่าจะเป็นเพราะรากไม้ อืม